สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรงอกงามนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของไบโอชาครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักมันคือวัสดุปรับปรุงดินที่เหมือนเป็นฮีโร่อยู่เบื้องหลังเลยนะครับที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงผืนดินของเกษตรกรไทยได้อย่างน่าทึ่งจริงๆเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงกันแน่เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับที่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยลงดินไปตั้งเยอะแยะแล้วนะแต่ทำไมพืชมันยังไม่โตเท่าที่ควรผลผลิตก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดปัญหานี้เนี่ยเกษตรกรหลายๆท่านต้องเคยเจอแน่นอนเลยครับซึ่งจริงๆแล้วต้นตอสำคัญมันอาจจะอยู่ที่โครงสร้างของดินเราเองนี่แหละที่มันไม่สามารถจะเก็บกักปุ๋ยเหล่านั้นเอาไว้ให้พืชได้ใช้ประโยชน์นะครับและคำตอบของปัญหาที่เราคุยกันเมื่อสักครู่อาจจะอยู่ที่วัสดุที่วงการเกษตรเขาเรียกว่าเป็นทองคำสีดำเลยนะครับนั่นก็คือไบโอชานั่นเองครับถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะฮะมันก็คือถ่านครับแต่เป็นถ่านที่ผลิตขึ้นมาด้วยกระบวนการพิเศษมากๆจากพวกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเศษไม้แกลบหรือว่าสังข้าวโพดโดยมีเป้าหมายเดียวเลยคือเพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินให้มันสุดยอดไปเลยทีนี้เพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดเจนที่สุดนะครับอยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้ครับว่าไบโอชาเนี่ยมันก็คือฟองน้ำอัจฉริยะที่เรากำลังจะใส่ลงไปในดินของเราจำคำว่าฟองน้ำนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะมันคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเข้าใจการทำงานทั้งหมดของมันครับและเจ้าฟองน้ำที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมายังไงก็ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าไพโรไลซิสครับซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่การเผาไหม้ธรรมดาทั่วๆไปนะครับการเผาแบบที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะใช้ออกซิเจนเยอะมากแล้วสุดท้ายก็จะเหลือแค่ขี้เถ้าแต่ไพโรไลซิสเนี่ยมันคือการอบครับคือการให้ความร้อนสูงๆในที่ที่แทบจะไม่มีออกซิเจนเลยผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันเลยไม่ใช่เถ้าแต่เป็นโครงสร้างคาร์บอนที่แข็งแกร่งและคงทนแบบไม่น่าเชื่อเลยแหละครับและนี่แหละครับคือหัวใจของมันโครงสร้างที่มีรูพรุนมหาศาลอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับโครงสร้างแบบนี้นี่เองที่ทำให้ไบโอชาทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่เราคุยกันไว้มันกลายเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่สมบูรณ์แบบมากๆให้น้ำธาตุอาหารและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพวกจุลินทรีย์ดีๆที่มีประโยชน์ต่อพืชได้เข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็เติบโตในนี้นี่เองครับแล้วถ้าอยากรู้ว่าพื้นที่ข้างในรูพุนมันใหญ่ขนาดไหนโหลองลึกตามนะครับไบโอชาที่หนักแค่1 กรัมแค่กรัมเดียวนะครับกลับมีพื้นที่ผิวภายในได้มากถึง400 ตารางเมตรคือมันใหญ่พอๆกับสนามบาสเกตบอลทั้งสนามเลยนะครับนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีความสามารถในการดูดซับที่มันมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้นอกจากจะเป็นฟองน้ำแล้วนะฮะฟองน้ำอันนี้ยังมีคุณสมบัติเหมือนเป็นแม่เหล็กด้วยในทางวิชาการเราจะเรียกว่าค่า CEC หรือ Cation Exchange Capacity ซึ่งในไบโอชาเนี่ยมันสูงมากๆเลยครับทำให้ผิวของมันที่มีประจุเป็นลบสามารถดูดจับแล้วก็เก็บธาตุอาหารของพืชที่เป็นประจุบวกอย่างเช่นโพแทสเซียมหรือแคลเซียมเอาไว้ได้ไม่ปล่อยให้มันถูกน้ำชะล้างหายไปไหนครับพอมาดูภาพนี้แล้วจะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ชัดเจนเลยครับลองดูตัวอย่างในดินทรายนะฮะก่อนที่จะใช้ไบโอชาเนี่ยดินมันจะเหมือนตะแกรงเลยคือลดน้ำใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่มันก็ไหลทิ้งไหลผ่านไปหมดแต่พอเราใส่ไบโอชาลงไปเท่านั้นแหละดินมันจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็นคลังปุ๋ยชั้นดีเลยครับช่วยลดการสูญเสียแถมยังเป็นบ้านให้จุลินทรีย์อีกด้วยแล้วเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับมีงานวิจัยออกมาเยอะแยะเลยที่ยืนยันผลลัพธ์พวกนี้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการใช้ไบโอชาสามารถเพิ่มผลผลิตได้สูงถึง 10-35% เลยทีเดียวแถมยังช่วยให้พืชใช้ปุ๋ยได้คุ้มค่าขึ้นแล้วก็ยังลดการใช้น้ำลงได้อย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นการลงทุนที่เห็นผลชัดเจนมากๆครับเอาละครับพอเราเห็นประโยชน์ของมันแล้วคราวนี้มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดกันบ้างนั่นก็คือแล้วเราจะเอามันไปใช้งานยังไงให้มันถูกวิธีเพราะว่าถ้าหากเราใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยจากที่จะได้ประโยชน์อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาแทนได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขอย้ำเลยนะฮะคือการชาร์จไบโอชาก่อนนำไปใช้นึกภาพตามนะครับถ้าเราเอาฟองน้ำที่มันแห้งสนิทโยนลงไปในดินแน่นอนว่ามันจะดูดทุกอย่างเข้าตัวมันเองเลยทั้งน้ำทั้งปุ๋ยแล้วก็ธาตุอาหารจากดินกลายเป็นว่ามันไปแย่งอาหารจากพืชเราในช่วงแรกได้ดังนั้นก่อนใช้เราจึงต้องนำไบโอชาไปแช่หรือคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือน้ำหมักชีวภาพให้มันดูดซับจนอิ่มตัวซะก่อนครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญมากๆที่ต้องจำไว้เลยก็คือไบโอชาโดยตัวของมันเองแล้วไม่ใช่ปุ๋ยนะครับในตัวมันแทบจะไม่มีธาตุอาหารสำหรับพืชอยู่เลย
แต่หน้าที่ของมันก็คือการเป็นโครงสร้างพื้นฐานครับเป็นบ้านเป็นธนาคารหรือจะเรียกว่าเป็นตู้กับข้าวที่เราสร้างขึ้นมาในดินก็ได้เพื่อที่จะเก็บกักปุ๋ยและน้ำที่เราใส่ลงไปทำให้ทุกอย่างที่เราบำรุงพืชเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็อยู่ได้ยาวนานขึ้นนั่นเองครับสรุปง่ายๆเลยนะครับไบโลชาก็คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆในการฟื้นฟูสุขภาพและก็โครงสร้างของดินในระยะยาวที่จะช่วยให้การทำเกษตรของเรามีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้นคำถามสำคัญจึงอยู่ที่ว่าดินในพื้นที่เพาะปลูกของเราพร้อมที่จะถูกปลุกพลังขึ้นมาใหม่แล้วหรือยังครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าหากว่าต้องการความรู้การเกษตรเชิงลึกแบบนี้อีกก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับติดตามความรู้เกษตรเชิงลึกได้ที่เกษตรงอกงามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรงอกงามรายการที่จะพาเรามาเปลี่ยนของเหลือใช้ในไร่ในสวนให้กลายเป็นทองคำสำหรับดินครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนของวิธีผลิตไบโอชาในแบบฉบับที่พี่น้องเกษตรกรทุกคนทำตามได้จริงต้นทุนต่ำแถมยังปลอดภัยด้วยครับเอาละครับก่อนที่เราจะลงมือทำกันเนี่ยเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าเจ้าไบโอชาที่พูดกันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงและมันคืออะไรกันแน่พูดง่ายๆเลยนะครับไบโอชาก็คือถ่านนี่แหละครับแต่เป็นถ่านชนิดพิเศษมากๆที่เราทำขึ้นมาจากของในไร่เราเองเลยไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวสังข้าวโพดหรือกิ่งไม้แห้งเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับคือเราไม่ได้เผามันจนวอดวายกลายเป็นขี้เถ้าแต่เราใช้ความร้อนสูงอบมันในสภาวะที่แทบจะไม่มีอากาศเลยซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เท่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าไพโรไลซิสครับทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับนั่นก็คือขั้นตอนการลงมือทำจริงๆเราจะไปดูกันทีละสเต็ปแบบช้าๆชัดๆเลยเพื่อให้ทุกคนสามารถเอาไปทำตามที่บ้านหรือที่สวนของตัวเองได้เลยครับขั้นตอนที่1ซึ่งเป็นเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกเลยนะครับนั่นก็คือการเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องและเหมาะสมครับผมหัวใจหลักเลยคือต้องเป็นวัสดุที่สะอาดเป็นธรรมชาติจริงๆครับพวกเศษพืชในไร่เนี่ยดีที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวสังข้าวโพดกะลามะพร้าวแต่สิ่งที่ต้องย้ำและขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าห้ามเด็ดขาดก็คือพวกไม้ที่มีสารเคมีปนเปื้อนครับอย่างไม้ทาสีไม้อัดหรือไม้ที่อาบน้ำยากันปลวกเพราะว่าสารพิษพวกนี้มันจะถูกขังอยู่ในถ่านแล้วก็จะไปทำลายดินกับพืชของเราในระยะยาวได้เลยครับพอเราได้วัตถุดิบชั้นดีมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการลดความชื้นครับเราต้องพยายามทำให้วัสดุของเราแห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับตามหลักการแล้วเนี่ยควรจะมีความชื้นเหลืออยู่ต่ำกว่า 15% ทำไมน่ะแหละครับก็เพราะว่าถ้าวัสดุยังเปียกหรือชื้นอยู่เนี่ยพลังงานความร้อนส่วนใหญ่จะหมดไปกับการไล่น้ำทำให้เกิดควันเยอะแยะไปหมดและที่สำคัญถ่านที่ได้ออกมาก็จะมีคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรครับเอาละครับมาถึงอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการผลิตกันบ้างนั่นก็คือเตาเผาครับซึ่งจริงๆก็มีให้เลือกหลายแบบเลยแต่ข่าวดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปลงทุนซื้อเตาแพงๆเลยครับเตาแบบง่ายๆที่ทำจากถังเหล็ก200ลิตรหรือเตาแบบ TLUD ที่เราเห็นในภาพนี่แหละครับซึ่งเป็นเตาเผาแบบควันน้อยก็มีประสิทธิภาพสูงมากและเราสามารถทำเองได้ในต้นทุนที่ไม่สูงเลยครับผมเอาละครับวัตถุดิบพร้อมเตาพร้อมก็มาถึงขั้นตอนที่เป็นหัวใจของการผลิตไบโอชากันแล้วครับนั่นก็คือการเผาแบบควบคุมต้องจำไว้เสมอนะครับว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การก่อไฟให้ลุกโชนแต่คือการใช้ความร้อนสูงๆอบวัตถุดิบในที่ที่อากาศเข้าน้อยที่สุดเพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นคาร์บอนหรือถ่านไม่ใช่เผาจนกลายเป็นเถ้าอุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะอยู่ประมาณ 450-600 องศาเซลเซียสใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงและกุญแจสำคัญที่สุดเลยคือการควบคุมอากาศเพื่อกักเก็บคาร์บอนเอาไว้ในเนื้อถ่านให้ได้มากที่สุดครับพอกระบวนการเผาสิ้นสุดลงเราก็จะได้ถ่านร้อนๆออกมาแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือการทำให้มันเย็นลงซึ่งตรงนี้ก็มีเทคนิคสำคัญซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับคือการปิดทางเข้าออกของอากาศทั้งหมดอาจจะใช้ดินกลบปากถังหรือปิดฝาให้สนิทแล้วก็ปล่อยให้ถ่านเย็นตัวลงเองตามธรรมชาติครับการทำแบบนี้จะช่วยรักษาสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของไบโอชาเอาไว้นั่นก็คือโครงสร้างรูปรุ่นเล็กๆนับล้านถ้าเราใจร้อนเอาน้ำไปราดทันทีเนี่ยโครงสร้างพวกนี้อาจจะเสียหายและทำให้ถ่านเปราะได้ครับพอได้ถ่านที่เย็นสนิทแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเสร็จแล้วแต่จริงๆแล้วยังครับยังมีขั้นตอนที่สำคัญที่สุดที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จและหลายคนมักจะพลาดไปนั่นก็คือขั้นตอนการชาร์จครับคำถามก็คือถ่านที่เราเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเนี่ย
สามารถเอาไปใส่ในแปลงผักของเราได้เลยทันทีหรือเปล่าครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เดี๋ยวก่อนครับหยุดเลยยังใช้ไม่ได้เด็ดขาดครับเราต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการชาร์จธาตุอาหารให้มันก่อนครับมันก็คือกระบวนการที่เราจะเติมสารอาหารดีๆและก็พวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้าไปในรูพรุนที่ยังว่างเปล่าของไบโอชาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเอามันไปใช้กับดินของเราครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับลองนึกดูว่าไบโอชาที่ยังไม่ได้ชาร์จเนี่ยมันก็เหมือนกับฟองน้ำแห้งๆเลยพอเราโยนมันลงไปในดินปุ๊บมันจะรีบดูดไนโตรเจนมาธาตุอาหารจากดินของเราไปเก็บไว้ทันทีเลยครับทำให้พืชอาจจะเกิดอาการใบเหลืองหรือโตช้าได้ในช่วงแรกแต่ในทางกลับกันไบโอชาที่ผ่านการชาร์จจนอิ่มแล้วจะเหมือนฟองน้ำที่ชุ่มน้ำครับมันจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บแล้วค่อยๆปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชของเราแทนนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนเลยแล้วจะชาร์จยังไงล่ะง่ายมากๆครับแค่นำไบโอชาที่เราบดแล้วไปผสมคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักหรือเอาไปแช่ในน้ำหมักชีวภาพก็ได้ครับพรมน้ำให้ชื้นๆแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์แค่นี้แหละครับไบโอชาของเราก็จะกลายเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศสำหรับพืชแล้วทีนี้พอเราผลิตไบโอชาได้ถูกต้องและก็ชาร์จพลังให้มันอย่างสมบูรณ์แล้วมาดูกันครับว่ามันจะมอบประโยชน์อะไรให้กับไร่สวนของเราได้บ้างประโยชน์โดยตรงเลยนะครับคือมันจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนสุยขึ้นเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำทำให้ดินชุ่มชื้นได้นานกว่าเดิมและที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ให้จุลินทรีย์ดีๆมาอาศัยอยู่ครับสามารถใช้ได้ดีมากทั้งในสวนผลไม้และแปลงผักเลยโดยขณะที่แนะนำสำหรับผสมดินก็คือบดให้ได้ประมาณ 1-5 มิลลิเมตรกำลังดีเลยครับและประโยชน์ของมันยังไปได้ไกลกว่าแค่ในไร่ของเราอีกนะครับเพราะการผลิตไบโอชาเนี่ยคือการดึงคาร์บอนจากอากาศมาฝังไว้ในดินอย่างถาวรเลยซึ่งในอนาคตนะครับสิ่งนี้สามารถต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ใหม่ๆได้ด้วยอย่างการขายคาร์บอนเครดิตให้กับบริษัทต่างๆที่เขาต้องการจะชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นการเปลี่ยนของเหลือใช้ให้กลายเป็นรายได้อีกทางหนึ่งครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีเปลี่ยนของที่เหมือนจะไม่มีค่าในไร่ของเราให้กลายเป็นทรัพย์สินที่ทรงคุณค่าสำหรับผืนดินครับนี่คือรายการเกษตรงอกงามที่เราจะเปลี่ยนของเหลือใช้ให้เป็นทรัพย์สินแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรงอกงามรายการที่จะเปลี่ยนความรู้ด้านการเกษตรให้กลายเป็นโอกาสและรายได้ที่ยั่งยืนวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวใจสำคัญของการใช้ไบโอชาเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องการชาร์จนี่คือขั้นตอนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วมันคือเคล็ดลับที่จะปลดล็อกพลังที่แท้จริงของไบโอชาเลยแหละครับเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับว่าเราตั้งใจใส่ไบโอชาร์จที่ใครๆก็ว่าเป็นของดีเป็นวัสดุปรับปรุงดินชั้นเยี่ยมลงไปแล้วแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิดพืชดันมีอาการใบเหลืองหรือโตช้าลงซะอย่างนั้นต้องบอกว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับเป็นสิ่งที่หลายคนที่เพิ่งเริ่มใช้ไบโอชาเจอกันบ่อยมากแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประสิทธิภาพของมันไปเยอะเลยทีเดียววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมๆกันครับเอาละครับเรามาดูกันที่ตัวต้นเหตุจริงๆกันดีกว่าหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ที่คำว่าฟองน้ำคาร์บอนนี่แหละครับคืออย่างนี้นะครับโครงสร้างของไบโอชาเนี่ยมันมหัศจรรย์มากภายในของมันเต็มไปด้วยรูพรุนเล็กๆโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยครับเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายไปหมดทำให้มันมีพื้นที่ผิวภายในเยอะมากๆซึ่งเหมาะกับการเป็นบ้านของจุลินทรีย์แล้วก็มีความสามารถในการดูดซับสูงปรี๊ดเลยทีนี้ภาพที่ชัดที่สุดเลยคือการเปรียบเทียบนี้ครับลองนึกภาพตามนะครับไบโอชาดิบๆสดๆจากเตาเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับฟองน้ำที่แห้งสนิทที่กำลังหิวโซเลยแหละครับในขณะที่ไบโอชาที่ผ่านการชาร์จแล้วจะเปรียบได้กับฟองน้ำที่ดูดซับน้ำและสารอาหารจนชุ่มอิ่มตัวเต็มที่แล้วและนี่เลยครับคือจุดเปลี่ยนพอเราเอาเจ้าฟองน้ำแห้งๆหรือไบโอชาดิบเนี่ยใส่ลงไปในดินมันก็จะทำตามสัญชาตญาณของมันทันทีเลยคือการดูดครับมันจะดูดไนโตรเจนและธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในดินเข้าไปเก็บไว้ในตัวเองอย่างรวดเร็วพูดง่ายๆคือมันแย่งอาหารจากรากพืชไปดื้อๆเลยนี่แหละครับสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พืชใบเหลืองดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้และเปลี่ยนให้ไบโอชามาทำงานเพื่อเราจึงต้องมีขั้นตอนที่ขาดไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือการชาร์จถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการป้อนอาหารให้ไบโอชาร์ของเราอิ่มซะก่อนที่เราจะนำไปใช้งานจริงครับเป็นการเติมสารอาหารที่จำเป็นแล้วก็เหมือนสร้างบ้านหลังใหม่ให้จุลินทรีย์ดีๆเข้าไปอยู่เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะส่งมันลงไปทำหน้าที่ในดินนั่นเองเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนบทบาทของมันครับ
จากตัวปัญหาที่คอยแย่งอาหารพืชให้กลายมาเป็นแหล่งกักเก็บและทยอยปลดปล่อยธาตุอาหารที่สำคัญให้กับพืชได้อย่างต่อเนื่องหรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่าธนาคารธาตุอาหารในดินทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าครับแล้วเราจะชาร์จมันยังไงล่ะบอกเลยว่าไม่ยากครับมาดูกันขั้นตอนแรกเลยนะครับคือการเตรียมตัวไบโอชาของเราก่อนเราต้องบดให้มันมีขนาดเล็กลงหน่อยการบดให้ละเอียดขึ้นเนี่ยก็เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสให้มันสามารถดูดซับของดีๆได้เยอะและเร็วที่สุดครับต่อมาคือการเตรียมอาหารที่เราจะใช้เลี้ยงมันครับซึ่งอาจจะเป็นปุ๋ยหมักคุณภาพดีหรือมูลสัตว์ที่ผ่านการหมักมาแล้วทั้งสองอย่างนี้คือแหล่งอาหารชั้นเลิศและยังเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่จะย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในไบโอชาของเราด้วยครับจากนั้นก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับใช้อัตราส่วนสัก1:1โดยปริมาณก็ได้แล้วก็พรมน้ำให้พอมีความชื้นแต่ระวังนะครับอย่าให้แฉะเกินไปเอาแค่กำแล้วพอปั้นเป็นก้อนได้แต่ไม่มีน้ำไหลออกมาตามง่ามนิ้วจากนั้นก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ถ้ามีการกลับกองบ้างเป็นครั้งคราวก็จะดีมากเลยครับแล้วพอเราทำตามขั้นตอนพวกนี้แล้วผลที่ได้มันจะต่างกันขนาดไหนบอกได้เลยครับว่าเหมือนฟ้ากับเหวเลยจากโจรจะกลายมาเป็นขุมทรัพย์ในดินของเราทันทีดูตารางนี้สิครับมันชัดเจนมากๆเลยในช่วงแค่2สัปดาห์แรกเนี่ยแปลงที่ใช้ไบโอชาร์ตที่ไม่ได้ชาร์จเพื่อจะแสดงอาการขาดอาหารอย่างเห็นได้ชัดเลยครับใบเหลืองโตช้าในขณะที่แปลงที่ใช้ไบโอชาร์ตที่ชาร์จแล้วโอ้โหใบจะเขียวสดใสแล้วก็เจริญเติบโตอย่างแข็งแรงเลยและประโยชน์ของมันไม่ใช่แค่ช่วงแรกๆนะครับในระยะยาวเนี่ยไบโอชาร์ตที่ชาร์จแล้วจะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนสุยขึ้นเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำและก็ยังเป็นบ้านที่ปลอดภัยให้จุลินทรีย์ดีๆอาศัยอยู่ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยและน้ำและทำให้พืชของเราแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีขึ้นไปอีกครับและเรื่องผลผลิตล่ะอันนี้สำคัญเลยมีข้อมูลจากงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันเลยนะครับว่าการใช้ไบโอชาร์ตที่ผ่านการชาร์จอย่างถูกวิธีสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้โดยเฉลี่ยตั้งแต่ 10% ไปจนถึง 35% เลยทีเดียวซึ่งเป็นตัวเลขที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเกษตรกรได้อย่างมีนัยสำคัญเลยครับถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวที่อยากให้ทุกท่านจำกันให้ขึ้นใจเลยก็คือประโยคนี้ครับเป็นกฎง่ายๆที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการใช้ไบโอชาร์นั่นก็คือไบโอชาร์ต้องกินก่อนพืชจึงจะกินได้สุดท้ายนี้ลองพิจารณาดูนะครับว่าเพียงแค่เราเพิ่มขั้นตอนง่ายๆอย่างการชาร์จเข้าไปมันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของดินเพื่อสุขภาพและผลผลิตที่ยั่งยืนในระยะยาวของเราได้อย่างแท้จริงและทั้งหมดนี้คือความรู้จากรายการเกษตรงอกงามพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรงอกงามนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกันมากเลยนั่นก็คือไบโอชาครับแต่จะไม่ได้คุยกันแค่ว่ามันคืออะไรนะครับเราจะมาลงลึกกันถึงประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะใช้ยังไงให้มันถูกวิธีให้มันได้ผลดีที่สุดกันแน่คือหลายๆคนเลยนะครับมักจะเข้าใจว่าของดีอย่างไบโอชาเนี่ยยิ่งใส่เยอะก็น่าจะยิ่งดีสิแต่เดี๋ยวก่อนนะครับความคิดแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ทำให้เราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไปฟรีๆเลยก็ได้ใช่เลยครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไบโอชาแบบผิดวิธีหรือใช้มากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวดูดปุ๋ยดูดธาตุอาหารในดินไปหมดเลยนะครับผลก็คือพืชของเราแทนที่จะงามกลับดูดสารอาหารไม่ได้แล้วก็ชะงักการเติบโตไปซะเฉยๆโดยเฉพาะช่วงต้นเล็กๆที่กำลังต้องการอาหารเยอะๆเนี่ยอันตรายมากเลยเอาละครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเป้าหมายของเราก็คือการหาอัตราการใช้ที่พอดีที่เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดกับดินแต่ละแบบเพื่อให้มั่นใจได้เลยว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจริงๆครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเรื่องตัวเลขเป๊ะๆกันเนี่ยนะครับมันมีหลักการสำคัญอยู่3ข้อที่เราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนเลยครับดูตามนี้ได้เลยครับมันเหมือนเป็นเช็คลิสต์ง่ายๆให้เราคิดตามเลยนะข้อแรกต้องดูก่อนว่าสภาพดินของเราเป็นแบบไหนดินทรายดินร่วนหรือดินเหนียวข้อ2เราจะปลูกพืชอะไรเป็นพืชอายุสั้นหรือไม้ยืนต้นและข้อ3ข้อนี้ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญที่สุดไบโอชาร์ตที่จะเอามาใช้ต้องเป็นไบโอชาร์ตที่ชาร์จแล้วเท่านั้นครับคำว่าชาร์จเนี่ยให้เรานึกภาพตามง่ายๆนะครับไบโอชาร์ตที่ยังไม่ได้ชาร์จมันก็เหมือนฟองน้ำที่แห้งสนิทเลยพอใส่ลงดินปุ๊บมันก็จะดูดทุกอย่างเลยครับทั้งน้ำทั้งปุ๋ยดูดเข้ามาเก็บไว้หมดแต่พอเราเอาไปชาร์จก่อนซึ่งก็คือการเอาไปหมักกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมันจะกลายเป็นฟองน้ำที่อิ่มตัวไปด้วยธาตุอาหารดีๆพร้อมที่จะค่อยๆปล่อยให้พืชเอาไปใช้ได้นั่นเองครับ
เอาละครับพอเข้าใจหลักการสำคัญแล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขกันบ้าง นี่คือหัวใจของเรื่องในวันนี้เลยนะครับ มาดูกันว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยต้องใช้อัตราเท่าไหร่กันแน่ เริ่มกันที่กลุ่มแรกก่อนเลยนะครับ พวกพืชผักอายุสั้น อย่างผักสลัด ผักกาดคะน้า ผักชีอะไรพวกนี้ การใช้ไบโอชากับพืชกลุ่มนี้จะเน้นที่บริเวณผิวดินเป็นหลักครับ อัตราที่เหมาะสมนะครับจะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลถึง1กิโลกรัมต่อพื้นที่1ตารางเมตร วิธีใช้ก็คือโรยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับหน้าดินนะครับลึกลงไปสักประมาณ 10-15 เซนติเมตรก็พอแล้ว ต่อมาดูกลุ่มพืชไร่กันบ้างนะครับ พวกที่ปลูกกันในพื้นที่เยอะๆ อย่างเช่น ข้าวโพดอ้อย หรือว่ามันสำปะหลัง อันนี้แน่นอนว่าวิธีการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปใช้หน่วยเป็นไร่ครับ สำหรับพืชไร่นะครับอัตราการใช้จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ตันต่อไร่นะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูกไปเลย หรือไม่ก็ไถกลบไปพร้อมๆกับตอนเตรียมดินทีเดียวเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องของไม้ผลกันบ้าง อย่างเช่นมะม่วง ทุเรียนลำไยสำหรับไม้ผลเนี่ยเราจะดูที่ขนาดแล้วก็อายุของต้นเป็นหลักครับ ถ้าเป็นต้นเล็กๆนะครับอายุสัก 1-3 ปีแรก จะใช้อยู่ที่ประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อต้นก็พอ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ที่ให้ผลผลิตแล้ว เราก็ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปอีกครับเป็น 3-5 กิโลกรัมต่อต้น วิธีใช้ที่ดีที่สุดก็คือเอาไปคลุกกับปุ๋ยหมักก่อน แล้วค่อยเอาไปโรยรอบๆทรงพุ่มครับ แล้วสำหรับสายปลูกในกระถางล่ะไม่ต้องห่วงครับไบโอชาก็ถือเป็นส่วนผสมชั้นเยี่ยมสำหรับวัสดุปลูกในกระถางเหมือนกันสำหรับไม้กระถางนะครับให้เราใช้ไบโอชาเป็นส่วนผสมในดินปลูกอยู่ที่ประมาณ 10-20% ของปริมาณวัสดุปลูกทั้งหมดอย่างในภาพนี้ก็คือประมาณ 15% ครับการทำแบบนี้จะช่วยให้ดินในกระถางโปร่งขึ้นรวนซุยระบายน้ำได้ดีขึ้นและที่สำคัญมันช่วยเก็บปุ๋ยไว้ให้พืชได้ใช้นานขึ้นด้วยและนี่ก็คือตารางสรุปนะครับเป็นภาพรวมอัตราการใช้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาดูง่ายเลยครับสามารถเก็บไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้เลยเอาละครับนอกจากเรื่องอัตราส่วนแล้วผมมีเทคนิคเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะดึงประสิทธิภาพของไบโอชาออกมาให้ได้มากที่สุดครับข้อแรกเลยย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องใช้คู่กับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์เสมอข้อ 2ให้คิดซะว่านี่เป็นการลงทุนให้ดินในระยะยาวครับคือเราใส่แค่ครั้งเดียวแต่ผลของมันจะอยู่ไปอีกหลายปีเลยและข้อสุดท้ายต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าดินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยมักจะเป็นในปีที่2เป็นต้นไปครับทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับเกี่ยวกับวิธีคิดหรือมุมมองที่เราควรจะมีต่อไบโอชาอยากให้จำประโยคนี้ไว้เลยนะครับว่าไบโอชาไม่ใช่ปุ๋ยมันไม่ได้เป็นอาหารโดยตรงของพืชแต่มันคือโครงสร้างของดินมันคือบ้านที่สมบูรณ์แบบที่คอยเก็บกักทั้งอาหารและน้ำแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ดีๆในดินครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้อย่างถูกวิธีในปริมาณที่พอเหมาะพอดีมันก็คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างพื้นฐานของดินให้ดีให้แข็งแรงซึ่งจะส่งผลดีต่อที่ดินของเราไปอีกนานหลายสิบปีเลยครับทีนี้พอเรารู้วิธีใช้ที่ถูกต้องแล้วมันก็มีคำถามที่น่าสนใจตามมาอีกนะครับว่าแล้วเราจะเปลี่ยนไบโอชาให้กลายเป็นธุรกิจหรือเป็นส่วนหนึ่งของการทำเกษตรที่สร้างรายได้ได้อย่างไรซึ่งในตอนต่อไปนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับเรื่องของธุรกิจไบโอชาตั้งแต่ต้นทุนการผลิตโอกาสในการสร้างกำไรไปจนถึงเรื่องที่กำลังมาแรงอย่างคาร์บอนเครดิตเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรงอกงามครับผมหลายคนคงรู้จักไบโอชาในฐานะตัวช่วยชั้นดีในการบำรุงดินใช่ไหมครับแต่ว่าเบื้องหลังผงถ่านสีดำๆที่เราเห็นกันเนี่ยมันคือโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ถึง2ทางในเวลาเดียวกันเลยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันทำได้อย่างไรคือถ้าใครเคยคิดว่าประโยชน์ของไบโอชาเนี่ยมันจบอยู่แค่ในแปลงเกษตรวันนี้อาจจะต้องคิดใหม่แล้วล่ะครับเพราะว่าเบื้องหลังพลังในการปรับปรุงดินของมันเนี่ยมันยังมีศักยภาพในการสร้างรายได้ที่หลายๆคนอาจจะยังคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ด้วยครับในงานพูดคุยกันวันนี้จะแสดงให้เห็นภาพเลยครับว่าไบโอชามันไปเชื่อมโยงกับเทรนด์ใหญ่ของโลกอย่างเรื่องโลกร้อนได้ยังไงและมันสามารถสร้างเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่ทรงพลังขึ้นมาได้ยังไงที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างรายได้ถึง2ช่องทางพร้อมๆกันจากสิ่งเดียวกันนี่แหละครับเอาละครับเรามาเจาะลึกกันที่ตัวโมเดลธุรกิจนี้กันเลยดีกว่าซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันมีช่องทางในการสร้างรายได้อยู่3ช่องทางด้วยกันครับทั้งแรกก็คือการขายตัวผลิตภัณฑ์ไบโอชาโดยตรงเลย
2. คือการต่อยอดไปเป็นการให้บริการปรับปรุงดินแบบครบวงจร และ 3. ก็คือการขายสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตซึ่งต้องบอกว่าช่องทางที่ 3 นี่แหละครับที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการเกษตรเลยทีเดียวรายได้ทางแรกเนี่ยตรงไปตรงมาที่สุดเลยครับก็คือการผลิตแล้วก็ขายไบโอชาในเกรดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไบโอชาแบบดิบๆสำหรับเกษตรกรทั่วไปหรืออาจจะทำเป็นเกรดพรีเมียมบรรจุถุงสวยๆขายในตลาดเฉพาะกลุ่มหรือถ้าทำเป็นการขาย2ล็อตใหญ่ๆให้กับฟาร์มขนาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการนำเอาเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรครับของที่ปกติแล้วอาจจะถูกเผาทิ้งหรือปล่อยให้ย่อยสลายไปเฉยๆเราเอามันกลับมาสร้างเป้าหมายใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยกระบวนการที่เรียกว่า pyrolysis ครับอธิบายง่ายๆนะครับมันคือการให้ความร้อนสูงมากๆกับเศษวัสดุพวกนั้นในสภาวะที่แทบจะไม่มีออกซิเจนเลยผลก็คือมันจะไม่ถูกเผาไหม้กลายเป็นเท่าถ่านแต่จะเปลี่ยนสภาพเป็นคาร์บอนที่มีความเสถียรสูงหรือที่เราเรียกว่าไบโอชานั่นเองครับแล้วเจ้านี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยที่จะพาเราไปสู่รายได้อีกช่องทางหนึ่งดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ดีเลยก็คือไบโอชาทุกๆ1ตันที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าได้โดยเฉลี่ยแล้วมากถึง 2-3 ตันเลยทีเดียวครับทีเนี้ยคำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือแล้วไอ้เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรากักเก็บเอาไว้ในไบโอชาเนี่ยเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตได้ยังไงกันถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆเลยนะครับมันก็คือใบรับรองที่สามารถเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราได้ทำการลดหรือกำจัดก๊าซเรือนกระจกออกจากชั้นบรรยากาศได้สำเร็จจริงๆแล้วใบรับรองที่ว่าเนี่ยก็สามารถนำไปขายให้กับบริษัทใหญ่ๆหรือนักลงทุนในตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งคนกลุ่มนี้เขาต้องการใบรับรองเพื่อไปชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรตัวเองนั่นเองครับภาพนี้จะช่วยให้เห็นเส้นทางทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นครับคือเราเริ่มจากการนำชีวมวลมาผลิตเป็นไบโอชาจากนั้นข้อมูลต่างๆทั้งการผลิตและการนำมาใช้เนี่ยจะถูกส่งไปให้หน่วยงานกลางเขาตรวจสอบและให้การรับรองเพื่อคำนวณออกมาว่าเรากักเก็บคาร์บอนไปได้เท่าไหร่และสุดท้ายก็จะถูกแปลงเป็นคาร์บอนเครดิตที่สามารถนำไปขายในตลาดได้นั่นเองแต่แน่นอนครับว่าไม่ใช่ว่าใครจะทำแล้วก็เอาไปขายได้เลยนะคือคาร์บอนที่กักเก็บไว้เนี่ยจะต้องผ่านการตรวจวัดแล้วก็ตรวจสอบตามมาตรฐานที่เป็นทางการด้วยอย่างในประเทศไทยเราก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า TVR เป็นต้นครับทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณแบบง่ายๆกันหน่อยดีกว่าครับว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะสร้างเป็นรายได้ที่จับต้องได้จริงๆได้ยังไงสมมุตินะครับว่ามีวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่งสามารถผลิตไบโอชาได้ทั้งหมด100ตันต่อปีปริมาณไบโอชาที่ว่ามานี้จะสามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าหรือที่เขาเรียกกันย่อๆว่า TCO2e ได้ประมาณ200-300 ตันเลยครับซึ่งเจ้านี่แหละคือหน่วยมาตรฐานที่เขาใช้วัดผลกระทบของก๊าซเรือนกระจกกันซึ่งคาร์บอนที่กักเก็บไว้ในปริมาณเท่านี้แหละครับที่จะถูกนำไปคำนวณเป็นคาร์บอนเครดิตเพื่อนำไปขายได้และนี่แหละครับคือที่มาของรายได้ช่องทางที่2ที่เพิ่มขึ้นมาจากการขายผลิตภัณฑ์ไบโอชาตามปกติของเราสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่มันไม่ใช่แค่กลยุทธ์ทางธุรกิจธรรมดานะครับแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะนำเราไปสู่เกษตรกรรมแห่งโลกอนาคตที่มันสามารถทำกำไรได้มากขึ้นและก็ยังยั่งยืนมากกว่าเดิมด้วยจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมทั้ง2ด้านเลยในด้านเศรษฐกิจเรามีรายได้เข้ามาทั้งจากการขายผลิตภัณฑ์และการขายคาร์บอนเครดิตในขณะที่ด้านสิ่งแวดล้อมเราก็ได้ช่วยลดการเผาแล้วก็ยังช่วยกักเก็บคาร์บอนลงไปในดินอีกด้วยเรียกว่าการเป็นการสร้างกำไรที่มาพร้อมกับการดูแลโลกอย่างแท้จริงครับโดยสรุปแล้วนะครับไบโอชาคือการเปลี่ยนของที่เคยมองข้ามอย่างเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นมาได้สร้างรายได้ที่ยั่งยืนในระยะยาวและยังทำให้ภาคเกษตรกรรมของเราเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วยครับมันคือทองสีดำแห่งวงการเกษตรอย่างแท้จริงเลยครับที่ช่วยปลดล็อกมูลค่าใหม่ๆออกมาจากผืนดินของเราคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือในเมื่อผืนดินสามารถให้ผลผลิตกับเราได้ถึง2รอบในเวลาเดียวกันเราจะปล่อยให้โอกาสทางธุรกิจที่ยั่งยืนแบบนี้ผ่านไปเฉยๆหรือครับขอบคุณสำหรับการติดตามและอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่กับช่องเกษตรงอกงามสำหรับเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ